แป๊บหนึ่งโอเคอัดหน้าจอเรียบร้อยแล้วเราจะหน้าจอจาก TikTok เท่านั้นใน Facebook Page ไม่ต้องอัดเดี๋ยวมันจะโพสต์ขึ้นไปเองโดยอัตโนมัติเนาะโอเค Hello everyone สวัสดีครับสลามอะลัยกุม and you are with me for this live streaming ตัดสินใจแล้วจะใช้คำว่า live streaming แทนก็แล้วกันเนาะ Today I am going live from two places TikTok live and Facebook page live these two places whichever that you feel comfortable talk to me ask me wait yeah I'll go back I might so bad I really can't speak English oh maybe you can't speak English well enough asking yourself is like คือเราไม่พอใจตัวเองใช่ไหมI need some tips what is the tips if you want to speak well you just have to keep speaking okay I just check if I miss any comments Nen MV hello hi Adam said I still at work you still at work are you in Thailand right now quite quiet here not many guests not many guests. You were talking about your workplace or you were talking about our live streaming Facebook คุยได้นะ TikTok Live ก็คุยได้นะครับถ้ามีอุปกรณ์เยอะกว่านี้เดี๋ยวจะไปI'll go more platforms okay the tips is that because English is just a skill so no not a skill I mean it just a sort of practical thingy I don't really want to say that English is as a language because it's not สรุปว่าเขียนหัวข้อไม่เสร็จสักที wait hold on guys hold on เดี๋ยวจะตอบเต็มๆอีกทีหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเขียนให้จบสักทีพูดอังกฤษแปลไทยบ้างพูดอังกฤษแปลไทยบ้างเขียนไม่สวยแล้วเพราะถ้าเขียนสวยมันจะต้องใช้เวลาหน่อยOkay guys this is the way that oh my gosh a Facebook page you can't really see it Hello Ben อันนี้เบนไหนอะเรามีหลายเบนมากเบนอุตรดิตถ์ปะเบนอุตรดิตถ์ไหมถ้าใช่ช่วยบอกหน่อยเขาก่อนที่หนูบอกว่าจะให้คุยถึงเรื่องของTOEICหรือว่า TOEFL อะไรเงี้ยไม่แน่ใจใช่พูดคุยในมุมมองไหนช่วยบอกหน่อยแล้วกันเนาะใช่เบนนั้นหรือเปล่าถ้าใช้เบนอุตรดิตถ์ก็ใช่หรือคุณเบนวะI don't know. I'm not sure if Facebook page you can see this. I'm not sure, but maybe not. To answer the question of I my sober, I really can't speak English. I need some tips. There is no special way of whatever that if you want to be very good at it, especially something that does a lot to do with skill. อะไรที่เป็นทักษะ you just need to practice. If you want to speak well, you just have to speak a lot more. And up to the level that you get used to it when you get used to it okay bam it comes to your natural way of how you do that it becomes your nature automatically Adam are you living in Thailand you still at work or maybe you are working on a night shift yeah โฆษณาได้เร็วเห็นไหมครูคิดยังไงกับประเด็น emergency อันนี้จากเพจคุยคุยwhat is it CERF what is that oh CRF okay wait oh my gosh wait ปกติเวลาไลฟ์มีคนคุยด้วยคราวนี้ไม่มีคนคุยด้วยตอบไม่ทันเลยทีเดียวเชียว wait hold on เดี๋ยวจะไปสลับไปมานะครับระหว่าง TikTok กับเพจนะครับwait เดี๋ยวขออ่าน TikTok แป๊บหนึ่งจบเสร็จปั๊บมาตรงนี้นะครับโอเค wait hold onเบนชัยภูมิใช่ไหมโอเคปกติเบนจะมา TikTok นี่หว่าก็เลยงงโอเคงั้นเบนช่วยบอกหน่อยว่าต้องการให้คุยเรื่องนั้นอะไรยังไงเดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวจะกลับมาตอบอีกทีนึงตอนนี้เหมือนกันคอมเมนต์ทัน Yes I'm in Thailand You're in Thailand Phuket hotel Oh you work in a hotel That means you are working in a night shiftเดี๋ยวนะจะโฆษณาเรื่องนี้ night shift that means you are working in a night shift แสดงว่าเป็นเหมือนเป็นกะกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมสุลตานาเหรอSultan Abdul yeah sorry I typed by speaking from microphone oh okay no problem I still understand you and I hope that I understand you correctly in the way that you want me to understand โอเค TikTok หมดแล้วเนาะand I my so bad
so bad something. Okay. If you need me to explain more, please do tell me. But if you ask me, and if I mean, well, there are no tips. It just you have to get everything into practice. That's it. That is my suggestion, and that is my advice. Practice makes perfect. That is always true. Practice makes perfect. Okay. Go back to Facebook page. CFR โอเคเดี๋ยวจดประเด็นไว้ก่อนนะ CEFR เดี๋ยวจะประเด็นไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะตอบไปเรื่อยๆนะฮะใจเย็นๆเนาะสุวิชาวันนี้เราจะไลฟ์ประมาณ1ชั่วโมงเป็นปกติเนาะครูคิดยังไงกับประเด็น emergency room สระว่ายน้ำมีประเด็นอะไรหรอครูตกข่าวแน่ๆเลยอะตามไม่ทันประเด็นอะไรอะ emergency room เท่ากับสระว่ายน้ำเบนอธิบายเพิ่มเติมหน่อยคืออะไรมันมีข่าวเกี่ยวกับสระว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยหรอไม่แน่ใจเหมือนกัน I'm not sure okay come back to TikTok right noon shift so that means you are going to finish your work very soon okay you will finish your work by 10 p.m. so will that be okay you are working right now and you are watching this live streaming is that okay are you sure that is okay for you if you get complaint or anything like that I am not asking you to watch this I have nothing to do with this ครูไม่เกี่ยวนะไม่ผิด it's your choice Nem I feel guilty about some things in the past how to stop it it depends wait you will have to be able to ask yourself back why do you feel guilty about what you did or whatsoever but because I don't know exactly what it's all about but most of the thing you just can listen to my advice or take it as another perspective towards that thing but maybe it's right maybe it's wrong no there's no right or no wrong it just maybe that kind of thinking way maybe it suits you well or not it depends okay if I were you if I still guilty about that thing okay that is totally fine because can you do something about your feeling no we can't but we can do something about our way of reacting to the things I mean the what is it how we respond to the thing to the events to the thing to the people to sort of kind of thinking or stuff like that so it is in the past event if we still keep thinking about that in sort of not a very happy way that event actually has already finished in the past but you yourself you still drag that thing to the present time and that most probably ruin your present time and you will have a tendency to continue in the future so that means you were sad in the past and you will be sad now and you will be sad in the future why do you do that if you can let it go just let it go it has already passed right มันผ่านไปแล้วจะคิดไปเยอะๆมันก็บ่ได้เนอะเอาเท่าที่ได้ because we're not perfect of course we have done something wrong in the past but we can learn and do better in the future learn something learn from mistakes yeah rightโอเคเดี๋ยวนะเบนบอกว่าที่มาของดราม่าคือข้อสอบครูผู้ช่วยกับครูมีครูที่ไปสอบตอบว่า emergency room แปลemergency room แปลว่าสระว่ายน้ำจริงอะ no shouldn't be เดี๋ยวครูต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะได้รู้ว่าอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยว่าแต่ว่ามันไม่ควร emergency room แปลว่าสระว่ายน้ำเหรอถ้าตอบตอนนี้เลยก็ไม่น่านะ emergency room ก็คือห้องฉุกเฉินไงห้องฉุกเฉินจะไปเท่ากับสระว่ายน้ำได้อย่างไร I don't think that is no I don't no
I don't think so wait okay กลับมาที่ TikTok ต่อขอบคุณนะที่อุตส่าห์คุยด้วย เราจะได้ไม่เหงาเราจะได้รู้สึกว่าแบบว่าไม่ต้องคิดเยอะว่าจะคุยอะไรดีว่าอะไรเงี้ย okay so that means I have made the right decision to go live okay สุทาสุdouble S เหรอS สุทาสีหรือเปล่าข้อสอบของการข้อสอบของการสอบครูถามTikTok ช่วยตอบด้วยว่าถามเกี่ยวกับคำแปลของ emergency room เดี๋ยวเราอาจจะต้องกลับไปดูที่ข้อสอบอีกทีนึงว่าข้อสอบอันนั้นเนี่ยมันอยู่ในบริบทไหนมันอาจจะมีก็ได้ว่าคำนี้ไปอยู่ในบริบทการว่ายน้ำอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะตอบว่าสระว่ายน้ำอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้แต่ว่าไม่รู้อะต้องดูข้อสอบก่อนแต่ว่าโดยปกติทั่วไป emergency room น่าจะไม่ได้แปลว่าสระว่ายน้ำ emergency room ก็คือห้องฉุกเฉินไงไม่รู้ว่าไม่กล้าฟันธงแต่ว่า most probably it shouldn't be สระว่ายน้ำสระว่ายน้ำ swimming pool yeah that is what I can think จะบอกว่า I'm okay yes for sure if you get blamed your choice okay but I hope that watching this live streaming will not ruin your work or your time but maybe it's gonna make you a bit more happy at work during your last hour today อะไรเนี่ยอ่านชื่อไม่ได้บังเอิญเหรอบังเอิญบีบีคิดยังไงกับการออกข้อสอบภาษาอังกฤษครูผู้ช่วยที่ง่ายเกินไปจริงเหรอในขณะที่ข้อสอบแกดแพทยากมากมหากับมันถ้าพูดถึงเรื่องข้อสอบนั้นเนี่ยมันพูดยาวอ่ะยาวแต่อยาก wait I'm thinking how much I can say about that เดี๋ยวจะกลับมาแสดงว่าเรื่องนี้น่าจะทำไมครูพลาดข่าวตรงนี้ได้วะเดี๋ยวนะแป๊บนึง Jasmine บอกว่า Good evening from Bangkok Hello to Bangkok Jasmine how is your day My day was okay and I am now still okay I hope today is you be good is my good yeah it's quite okay not bad at all เบนบอกว่าใช่ค่ะตอบกันเยอะมากโจทย์มันบอกว่ามีผู้หญิงเธอยืนร้องไห้หน้าห้องฉุกเฉินแล้วก็พกทิชชู่และคำถามเขาถามว่าเธอหรือสถานที่อยู่ที่ไหนประมาณนี้ถ้าเกิดว่ามันเข้าใจแบบนี้มันจะสถานที่อยู่ที่ไหนแล้วสระว่ายน้ำมาเกี่ยวอะไรวะงง I don't get it โอเคจริงเหรอข้อสอบครูผู้ช่วยง่ายเกินไปเหรอคือเราต้องให้ความยุติธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะ we'll have to balance for both parties I mean we will have to give the right to the both parties to explain but for sure we will have to get to know both sides of the stories first maybe from one side from one perspective they meant something else but it turned out to be something else that is possible as well sometimes I literally love your accent thank you very much I literally love your comment thank you for your guidance you're welcome you're most welcome but if it's not clear if there's not if that เห็นไหมเวลาตื่นเต้นเวลาไม่ใช่ตื่นเต้นเวลาแบบไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยคือจะแบบตื้อจะมีของเยอะเอาออกมาไม่ทัน wait อีมานมะแซนามสกุลนี้คุ้นแต่อีมานไม่คุ้นว่ะอีมานนั่นเหรอที่กลุ่มผู้หญิงเยอะๆที่เรียนที่บ้านนั่นเหรอเมื่อประมาณ2 ปีก่อนถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมmiss you guys too โอเคกลับมาที่ข้อสอบก่อนเดี๋ยวลืมI'm gonna say that ครูผู้ช่วยใช่ไหมคำว่าครูผู้ช่วยเนี่ยคือมันเป็นคนที่สมัครสอบครูผู้ช่วยเนี่ยไม่ได้ที่จบไปแล้วจะสอนภาษาอังกฤษจังๆขนาดนั้นใช่ป่ะคือเหมือนกับเอาแค่แบบพื้นฐานเพราะฉะนั้นเราเนี่ยอันนี้เท่าที่เข้าใจนะตัวครูเองก็ไม่ได้เข้าใจระบบการสอบคืออะไรที่เป็นระบบราชการหรือระบบอะไรอย่างเงี้ยครูไม่ค่อยจะรู้ละเอียดมากนักเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะแสดงความเห็นเท่าเหมือนในฐานะที่เป็นคนทั่วไปเพราะครูไม่สามารถที่จะอยู่ในระบบได้อะไรอย่างเงี้ยเมื่อวันที่ไลฟ์ไปยังไม่ได้ลงเลยอ่ะเดี๋ยวจะลงย้อนหลังจริงนะและอันนี้ก็แน่นอนว่าจะต้องย้อนหลังไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเพราะว่าโดยปกติเท่าที่เข้าใจนะครับสำหรับข้อสอบครูผู้ช่วยเนี่ยมันก็คือครูที่มาสอบอะไม่ได้สอบเพื่อที่จะไปเป็นครูภาษาอังกฤษอย่างเดียวถูกป่ะก็คือสอนหลายๆวิชาอะไรเงี้ยถ้าจะไม่เป็นอาจจะเป็นระดับประถมหรือมัธยมอย่างนั้นหรือเปล่า I'm not sure I'm not sure um, so เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยข้อสอบภาษาอังกฤษอ่ะมันก็ต้องไม่ยากจนเกินไปมันต้องแบบคือเป็นเรื่องทั่วไปธรรมดาความเหมาะสมของการสอบภาษาอังกฤษระดับครูผู้ช่วยเนี่ยก็คือให้อยู่ในระดับภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันถึงจะถือว่าโอเคแต่ทีนี้ข้อสอบแกดอ่ะมันยากเกินจริงๆมันยากเกินไปจริงจริงๆแล้วข้อสอบอาจจะไม่ได้ยากเกินไปก็ได้แต่ความสามารถที่โรงเรียนส่วนใหญ่ของประเทศที่จะสอนให้เด็กส่วนใหญ่โอเคกับการสอบในระดับนั้นอะไม่ถึงจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องปรับข้อสอบให้ยากให้ง่ายกว่านี้สำหรับข้อสอบแกดอะไรเงี้ยนะแต่เรามีความจำเป็นที่จะต้องสอนภาษาอังกฤษต้องมีความสามารถที่สอนภาษาอังกฤษให้ได้ถึงขนาดนั้นแต่นั่นคือปัญหาใหญ่เลยและมันก็เป็นความล้มเหลวของระบบการศึกษาในการเรียนการสอนต่างๆไม่เฉพาะวิชาภาษาอังกฤษแต่ว่าหลายวิชาเลยแหละมันนั่นแหละโอ้ก็ต้องพูดยากก็คือต้องโรงเรียนเวลาจะรับครูเข้าสมัครสอบไม่ควรที่จะดูตัวการสอบที่เป็นกระดาษเป็นที่ตั้งควรจะต้องดูตอนสัมภาษณ์เป็นที่ตั้งองค์ความรู้ไม่ต้องเก่งสุดยอดแต่ขอให้มีความสามารถที่จะถ่ายทอดความรู้ได้นั่นคือต้องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดอยากได้ครูที่มีคุณภาพถ้าพูดเรื่องนี้นะคงจะพูดมากไม่ได้แต่ด่าได้เฮ้เบนบอกว่าข้อสอบมันจะรวมความรู้ทุกกลุ่มสาระถูกต้องแล้วแสดงว่าครูเข้าใจถูกแล้วแหละ yeah สุภชัยไหลงาม good you always say this most of the time good เบนว่าอยากให้ครูแชร์ประสบการณ์สอบ IELTS ว่าลากเลือดขนาดไหนครูไม่เคยสอบ IELTS ครูไม่เคยสอบท็อปTOEIC ครูไม่เคยสอบ TOEFL ครูไม่เคยสอบอะไรแบบนั้นเลยแต่ที่ผ่านมาคือประสบการณ์ในการเรียนการประสบการณ์ในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับการสอบตรงนั้นอ่ะเพราะว่าบางครั้งก็จะมีคนถามอะไรเงี้ยก็เลยต้องไปศึกษาตรงนั้นแต่ว่าศึกษาตรงนั้นไม่ได้ศึกษาโดยที่เป็นคนนอกแบบจังๆขนาดนั้นแต่ว่าเป็นการศึกษาโดยที่เอาสิ่งที่เคยเรียนรู้มาที่มันมีความเกี่ยวข้องกับการสอบอะไรประมาณนั้นด้วยแหละประมาณนั้นไลฟ์2 ที่ก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะJasmine, same to me. I can't work in the Thai government system. That is what I really want to say. But I don't want to say because it's not that very good to say. But we actually have to say. I think you are sort of the same kind of person like I am. Yeah, and I guess that you understand that very well. How? Okay, I bet not say that. You said everything is true. Of course, I stick to the truth. I stick to the truth, and I don't. I mean, I'm not gonna say that I don't lie, but I am a sincere person. I am a sincere person. If I'm gonna no, and mostly I don't lie. I don't tell a lie. No, if it's not needed. I mean, oh gosh, we'll need to explain a lot about this. สุวิชาใช่ค่ะปตรีเขาเลยให้สอบอิงก่อนจบ พูดไงดีอะความล้มเหลวในระบบการศึกษาไทยอะถ้าเกิดการเรียนการสอนล้มเหลวการสอบก็ไม่ต้องพูดถึงคือเข้าใจป่ะมันเป็นสเต็ปตรงนั้นอะ if if we cannot control the quality of education I mean teaching I mean teachers I mean we can't really make our education in terms of teaching in terms of sharing in an effective way we should not talk about exam
because that is another step. I mean, they are related to each other. And then the first level, the fundamental of doing this as a system, and especially in education, yeah, if we teach, if the teachers can teach in the way that it should be, yes, then we can talk about standard exam. Otherwise, we'll not see a lot of drama like this. We do have this kind of drama, education drama about exam every year, every single year, every single year. But why we can't make it better? That's very simple. It's just because, oh my gosh, I'm going to be angry again. Because authority in education system, in education work, those people in that team are bad people. It doesn't mean that they're not good. They're good, they're smart, but they're bad people. They don't care students. Bad, bad, bad. That's it. That's the truth. You know that it's happening. But we can't take them out because of the bad system, because the system like to keep those people in, because the system only check from the document. Just look at the paper. That is why we can't get rid of these people. I think you agree with me. Yeah. อ่านไม่ได้เลยชื่อคราวนี้อะไรเนี่ย NLUX Nlux เหรอ No Nlux Life Love เห็นด้วยค่ะบางโรงเรียนไม่ได้สอนเด็กตามระดับ level สอนไม่ได้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าระบบมีตัวชี้วัดที่ไม่ได้ดูความจริงระบบการศึกษาไทยอ่ะมีแต่ฝันเฟื่องไม่ได้ดูความจริงแล้วอยากจะแก้ไขที่ปลายเหตุอยากจะแก้ไขที่มต้นมปลายอยากจะแก้ไขที่ประถมปลายไอตอนอนุบาลไอตอนประถมต้นเริ่มต้นผิดพลาดแล้วยูจะไปแก้ไขตอนปลายแล้วเมื่อไหร่มันจะสิ้นสุดการแก้ปัญหาสักทีไปเริ่มต้นที่อนุบาลที่ประถมสิครับเหมือนล่าสุดที่มีดราม่าที่โรงเรียนสาธิตดราม่าถ้าเกิดเด็กตอนที่สอบเข้าถ้าเด็กร้องไห้จะถูกหักคะแนนอะไรเงี้ยคือคนเหล่านี้ครูเป็นคนดีที่ปากไม่ดีเข้าใจปะครูพี่แบ็กแอลเป็นคนดีที่ปากไม่ดีแต่ใจดีนะจริงใจด้วยคือจะบอกว่าคนที่ตั้งกฎเหล่านั้นอะเป็นคนไม่ได้โง่นะแต่งี่เง่าหน่อยๆแหละเพราะว่าแหมตอนแรกตั้งกฎเดี๋ยวจะหักคะแนน3คะแนนนู่นนี่แต่พอมีดราม่าปั๊บเราไม่หักแล้ว crazy และคนเหล่านี้คนจะอยู่ในระบบการศึกษาเหรอถ้าคนเหล่านี้ยังอยู่ในระบบการศึกษาอย่าไปหวังพึ่งว่าเด็กจะได้การศึกษาที่ดีจะอะไรมาดีคนสอนคือตะกะบงเข้าใจปะระบบการศึกษาที่ดีไม่เกี่ยวข้องกับศีลธรรมเราจะสอนให้คนเป็นคนดีถามก่อนความเป็นคนดีคืออะไร what makes what we will have to define พูดยากเหนื่อยรู้สึกทำไมตัวร้อนขึ้น อุณหภูมิมันร้อนขึ้น Thank you for understanding just มีบอกว่า don't be angry because no I will be angry I have to if I am angry because of this kind of thing that means I am still normal that means I love people and I think that's good if I don't get angry at all I think there's something wrong because can't change everything is bad for long yeah right you are right it's difficult to solve this problem it's not difficult for real it's not difficult มันไม่ได้ยากเลยเว้ยถ้าอยากจะแก้จริงมันไม่ได้ยากเลยไอ้ที่จริงๆคือ อย่างที่บอกไปนั่นแหละเนาะคนที่มีอำนาจต้องเป็นคนที่รักเด็กจริงๆไม่ใช่รักเด็กที่ไม่ได้เสแสร้งรักเด็กดูง่ายคนเหล่านั้นปลอมคนเหล่านั้นปลอม
เบนบอกว่าอะไรนะครูรับสอนเด็กต้องติงต้องสักคนไหมครูสอนปัจจุบันครูก็มีเด็กติงต้องเยอะมากเลยนะจริงหนูต้องสอบโทอีก TOEFL IELTS สัมภาษณ์อินเตอร์บลาบลาบลาแต่ความตอนนี้คือเดี๋ยวนะหนูอยู่ม.4 หรือม.5 นะจำไม่ได้ละเปิดเทอมนี้หนูจะอยู่ม.6 ปะความรู้ตอนนี้เท่าหางกบno ไม่ใช่หางกบกบมีหางด้วยเหรอเอาอย่างนี้ก่อนกบมีหางด้วยเหรอเบนไม่ต้องว่าตัวเองหน้าที่การด่าว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของครูเองเราต้องไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นมาด่าว่าเราถึงแม้เราจะรู้สึกว่านั่นเป็นความจริงแต่บางครั้งมันอาจจะไม่ใช่ความจริงก็ได้ครูสอนหมดแหละขอแค่อยู่กับความจริงถ้าไม่ดีก็คือไม่ดีถ้าแย่คือแย่อะไรเงี้ยเท่านั้นเองแต่ไม่ต้องไปใส่ไฟแบบพอแย่ปั๊บจะต้องรู้สึกเสียใจอะไรเงี้ยไม่ต้องเยอะขนาดนั้นไม่ต้องเยอะขนาดนั้นเบนมีอะไรปรึกษาได้ในกลุ่มเดิมเลยในกลุ่มที่เราเรียนกันในออนไลน์ตอนนั้นโพสต์มาเรื่อยๆแล้วก็ขอคำถามแบบเคลียร์ๆเนาะวันก่อนเบนตอบกูมาอีกทีนึงหนูบอกว่าอะไรเขาก่อนที่โพสต์ไปโทอีก TOEFL ทำไมนะคือจะให้อธิบายเพิ่มเติมยังไงนะวันนี้เราไม่มีเขียนหัวข้อตั้งนาน Night Shift กับCFR ยังไม่ได้พูดถึงเลยแปร wait as Sutani when talking about Thai education system it makes us very angry yes double yes triple yes plus one me too yes yeah right we all know what are the problems and we all know but the people who can make a difference they don't do anything so we get angry we want to make a change but we can't do anything because we have no power so what we can do we'll have to keep speaking we have to keep sharing we have to keep voicing out our opinion about this thing when it becomes drama when the world knows about this and only then those who in those authorities will do something about it you say they don't care about students they don't care our children they just care about themselves this is the truth if it's not true tell me what is not true I dare you and I know that you can't say anything because it's all truth ความจริงมันเป็นความจริงไงก็เถียงไม่ได้ไงเถียงมาเหอะเถียงมันเลยตรงไหนที่ไม่จริงเถียงมันเลยตกลงจะพูดเรื่องอะไรวะในวันนี้โอ้ความจริงคือเบนบอกว่าความจริงคือแย่มากค่ะเหลือเวลาอีกแค่เทอมเดียวเดี๋ยวก่อนตอนนี้หนูม.6 เหรอตอนนี้หนูอยู่ม.6 เหรอตราบใดที่การสอบยังไม่เริ่มต้นเรายังมีโอกาสที่จะชนะได้แต่โอกาสตรงนั้นที่เราจะเรียนรู้หรือติวหรืออะไรก็แล้วแต่เวลาน้อยเราจะหนักมากถ้าเวลาเยอะเราจะหนักน้อยเข้าใจป่ะเพราะเวลาเยอะเราก็ค่อยเป็นค่อยไปแต่ถ้าเกิดเวลาน้อยปั๊บทำไงดีวะอะไรเงี้ยเราก็คงต้องใช้ทางลัดแล้วแหละถ้าการเตรียมตัวสอบในขณะที่มีเวลาน้อยไม่ต้องหวังว่าจะเข้าใจคงต้องใช้เทคนิคช่วยเยอะno choice what to do this is life อยู่กับความจริงอย่ามาคาดหวังว่าแล้วก็ไม่ต้องทุกคนอย่าไปเชื่อโฆษณาที่บอกลงคอร์สนี้ภายใน30วันพูดได้แน่นอนเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าพูดหมายว่าพูดเก่งขึ้นกว่าเดิมแน่นอนอันนี้เป็นไปได้ทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นการโฆษณาอะไรที่เป็นทักษะมันไม่มีทางลัดมันคือมันต้องแบบต้องลงมือทำ you have to do it practice it practice makes perfect this is always true talking about any interview please interview okay what kind of interview job interview or interview for a university entrance exam stuff like that Jasmine, you said I just understand English when I am working in studying university can't help anything. Well, yes.
yeah most part is true most of the things are true เบนบอกว่าอยากให้ครูสอนฟังหรือสอนคำศัพท์การทำข้อสอบของ TOEIC เบนจำได้ไหมครูเคยบอกตลอดเลยว่าเรื่องศัพท์เรื่องสำนวนสอนบ่ได้สอนไม่ได้มันต้องค่อยๆเก็บค่อยๆเป็นค่อยๆไปนั่นคือความจริงจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าจะต้องใช้สอนจริงก็ช่วยไม่ได้ว่ะก็คงต้องท่องแหละช่วยไม่ได้ว่ะ can't help maybe you will have to end up with memorizing แต่ว่าการท่องศัพท์ตรงนั้นนี่ก็ต้องให้มันดูต้องให้มันเหมาะสมกับการสอบนั้นๆด้วยก็ดูว่าคือเอาง่ายที่สุดเลยนะอันนี้ขอโฆษณาเรื่องของการโอ้ยมีหลายหัวข้อจังเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน interview อะไรนะ job interview โอเคเดี๋ยวก่อนขอเขียนหน่อยอะไรวะเนี่ยทำไมอยู่ปากกาเขียนไม่ติด why แป๊บjob interview let me take notes จดไว้ยังไม่ได้พูดสักอย่างเลย oh I'm sorry ใครแอบด่าครู แค่แอบนินทาคุณในใจฮะ เดี๋ยวแป๊บกลัวลืมถ้าเกิดเรากำลังเตรียมตัวสอบ TOEIC TOEFL หรืออะไรวะ TOEIC TOEFL หรือ IELTS หรือว่าสอบ NCAT อะไรต่างๆเหล่านี้วิธีที่เตรียมตัวสอบให้มีคุณภาพที่หวังผลได้มากที่สุดก็คือทำข้อสอบเก่าไปเรื่อยๆอย่างน้อย10 ปีทำวนไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะรู้ว่ามันมีศัพท์ไหนที่เจอบ่อยๆในข้อสอบศัพท์ที่เจอบ่อยๆในข้อสอบแปลว่าศัพท์นั้นเราควรต้องรู้แล้วก็ท่องประโยคที่มีศัพท์นั้นในข้อสอบท่องประโยคนั้นที่มีอะไรเอาใหม่ท่องประโยคที่มีศัพท์นั้นในข้อสอบนั่นแหละแล้วมันจะได้คุณภาพมากขึ้นนะฮะเบนบอกต่อว่าตอนนี้หนูอยู่ม.5 เทอม 2เฮ้ยทันเดี๋ยวเบนคุยกับครูหลังใหม่อีกทีนึงก็ได้แต่ครูอาจจะขี้เกียจพิมพ์ตอบนะกว่าจะส่งเสียงตอบอะไรเงี้ยหรือว่าเบนไปคุยในกลุ่มนั้นก็ได้เพื่อเผื่อว่าคนอื่นจะได้ประโยชน์ด้วยเพราะคนอื่น 2-3 คนตรงนั้นก็อยู่ในระดับนี้เดียวกันเนาะเทอม 2กับครูแต่ยื่นอินเตอร์เหรอมันต้องเริ่มไวกว่าปกติประมาณต้องเริ่มตุลานี้เฮ้ยทันถ้าตุลาทันจริงๆถ้าเกิดว่าซีเรียสหมายถึงว่าถ้าจริงจังแต่ตอนนี้เป็นต้นไปทันแต่ถ้าติดจะไปเทอมหน้าแต่ที่จะไปเทอมหน้ามหาลัยกันยาปีหน้าเลยค่ะมีเวลากี่เดือนอะสรุปง่ายๆมีเวลากี่เดือนเพราะฉะนั้นประมาณกลางปีนี้หนูต้องไปสอบโทอีกแล้วรู้สึกเหนื่อยแล้วรู้สึกผิดกับครูไม่ต้องรู้สึกผิดกับครูเพราะว่าครูไม่ได้มีผลประโยชน์ตรงนี้รู้สึกผิดกับตัวเองดีกว่าณัฐพลบอกว่าปีนี้มาติวที่สุครินทร์ไหมสุครินทร์ไปครั้งเดียวแล้วเขาไม่เชิญอีกเลยถ้าเชิญมาไปแน่นอนบอกคุณครูหน่อยสิเชิญหน่อย Oh my goshวิดีโอนั้นที่ถ่ายที่สุครินทร์เมื่อ 3-4 ปีก่อนยังไม่ได้ลงเลยดองวิดีโอไว้ประมาณ 3-4 ปีเบนบอกมาเลยว่ามีเวลากี่เดือนถ้าเกิด 2-3 เดือนทันเดี๋ยวกูตอบหนูอีกทีนึงแต่เตือนกูด้วยนะอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวกลับมาตรงนี้I am going to study English in Malaysia okay good can you give me some advice well of course if you want to study ตอนนี้มี3 หัวข้อยังไม่ได้ตอบเลยสุขีรินอยากไปนะหลายๆที่แหละอยากไปหลายๆที่เลยโอ้ยทำไงดีมีหลายสิ่งอยากพูดตอบไม่ทันคุยไม่ทันอันนี้ก่อนนะเอาที่อยู่เบื้องหน้าก่อนjob interview แป๊บหนึ่ง night shift แป๊บหนึ่ง CFR แป๊บหนึ่ง CEFR เดี๋ยวนะ CFR ไม่ใช่หรอใช่ไหม CEFR เนาะif you want to go study English in Malaysia okay that is a good choice because the country that closest to Thailand where you can practice your English that is Malaysia and it is also cheaper as well maybe it's the cheapest one a bit farther that is Singapore and of course Singapore is much better than Malaysia in terms of practicing English because there are a lot of Malaysians as well that when they see you especially if your face
if you've got an Asian face, a lot of people will not speak English with you. So that is one problem. And that is the same problem that I faced when I was there. But in Singapore, you won't really have much problem about practicing English because wherever you go, a lot of people will speak English with you, even though you look Asian or whatsoever. But in Malaysia, maybe not. But so that you have to be very strong. I mean, you will have to stick to what you really want. If you go to Malaysia because you want to improve your English, you will have to have sort of very I forgot that word. You have to be very in focus, and you will have to be you will have to hold on your what is it? What I want to say. You have to hold on your strong feeling or strong, what is that word? Strong wish or desire that you really want to practice English, so that you're supposed not to speak Malay. If you can't speak Malay, you should not start speaking Malay in Malaysia, so that people will not know that you can speak Malayu. Or you should not speak Chinese with Chinese Malay. You should not speak Malay with Malaysian, and you will be able to practice English more. That is my advice. Okay. มีเวลายื่นมหาลัยเป็นว่ามีเวลายื่นมหาลัยถึงตุลาปีนี้เป็นต้นไปแต่เดือนกุมภาปีหน้าต้องยื่นทุนทันแสดงว่าถ้าเกิดหนูต้องใช้ผลสอบตอนตุลาตอนนี้มันกุมภาทันเวลาเหลือเฟือแล้วไปอย่างแบบโอเคด้วยตาฟตุลมารีดอาซาสักอย่างมันขึ้นชื่อไม่หมดวะอะลัยกุมสลามสลามกุม Hello how are you I'm good thank you I hope you too Jomabo 29 good evening Lopburi you are from Lopburi I've never heard someone from Lopburi before maybe you are the first one thank you for writing as FC you don't have to say that I'm shy Jump app Wait you were here before ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษบางทีอาจจะอ่านแบบไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยอาจจะ yeah so I'll have to excuse me I'll have to say sorry for that in advance Hello I can be rich with no money sounds familiar จอมแอปโอเคจอมแอปรู้สึกเหมือนเคยอ่านผิดครั้งหนึ่งเลยวะพอจอมแอปว่าเหมือนคุ้นๆรู้สึกว่าอย่างนั้นนะif I'm not mistaken okay let me talk about this for ขออนุญาตบอกเรื่องของ CEFR ก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะไปที่ job interview เพราะว่า CEFR เขาถามก่อน no I'm sorry ถ้าเกิดดูไม่ทันอะไรยังไงเดี๋ยวดูย้อนหลังได้ในนั่นแหละโอเค CEFR มันจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับ TOEFL หรือ IELTS นั่นแหละเพียงแต่ว่า TOEFL เป็นTOEFL IELTS หรือ CEFR มันคือสิ่งที่อยู่ในระดับเดียวกันมันก็คือการทดสอบภาษาอังกฤษในความเป็นวิชาการเวลาพูดถึงภาษาอังกฤษในระดับวิชาการแปลว่าอะไรแปลว่าการใช้ภาษาอังกฤษในฐานะที่เราจะต้องใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนการทำวิจัยอะไรแบบนี้คือส่วนใหญ่แล้วเราก็ใช้ในมหาลัยอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นไปเน้นที่ TOEFL IELTS แต่ถ้าเกิด CEFR มันก็มีแบบเขาก็มีการวัดระดับตั้งแต่ประถมอะไรเรื่อยมาเลยมันจะมีความแบบแตกย่อยสาขาเยอะหน่อยอะไรเงี้ยเป็นว่าขอให้เป็นผู้เจริญจริงตามสมพรปากครูเลยหมายถึงอะไรเรื่องสอบนี่เหรอทำได้จริงอันนี้ครูพูดด้วยความจริงครูไม่เคยโกหกเนาะ ถ้าเกิดหนูแบบทำตามที่ครูบอกแค่นั้นแหละalright then ก็คือว่าไอสิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นเรื่องของวิชาการซึ่งมันจะยากกว่าความเป็นโทอีกเพราะว่าโทอีกมันคือการวัดภาษาอังกฤษในระดับความการใช้ภาษาอังกฤษในการทำงานซึ่งมันก็จะไม่ค่อยแบบเป็นวิชาการมากนะเอาง่ายๆ TOEFL IELTS CEFR เนี่ยมันจะมีความเป็นงานวิจัยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นภาษามันก็จะแบบทางการหน่อยแต่โทอีกความเป็นทางการก็มีแต่น้อยกว่าโอเค that's the point
ทีนี้มันก็ต้องถามเราต่อว่าเราจะเอาไปใช้งานอะไร CEFR เอาไปใช้งานอะไรและทุกวันนี้เนี่ยประเทศไทยก็เอา CEFR เข้าสู่ความในระบบการศึกษาเราเยอะขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วก็จะมีบางที่ก็เอา TOEIC เข้ามาเอามาใช้ในการวัดระดับอะไรเงี้ยต่างๆแล้วแต่เลยเพราะทีนี้ก็ต้องไปดูตรงนั้นต่อแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะมีความสามารถที่จะสอบวัดระดับ CEFR หรือ TOEFL หรือ IELTS ได้หรือแม้กระทั่ง TOEIC ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเกิดว่าบังเอิญว่าครูพี่ใบเอาเน้นความเป็นธรรมชาติเน้นกระบวนการที่ดีที่สุดที่ใช้ความเป็นธรรมชาติของมนุษย์ปกติธรรมดาเราควรเริ่มต้นที่ระดับการสื่อสารระดับการสื่อสารหมายถึงการฟังการพูดในชีวิตประจำวันถ้าเกิดว่าเราโอเคกับการฟังการพูดภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันแปลว่าเราสื่อสารได้ในชีวิตประจำวันเมื่อนั้นแหละจะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่เราจะไปเรียนรู้ต่อในการอ่านการเขียนซึ่งอันนั้นเป็นระดับวิชาการซึ่งอันนั้นเป็นเรื่องของ TOEFL IELTS แล้วก็ CEFR ที่ในระดับที่สูงขึ้นโอเคเนาะประมาณนั้นถ้าเกิดยังไม่เคลียร์ตรงไหนไงถามต่อจนกว่าจะเคลียร์นะครับI can be rich with no money. Oh, now I can read your account name. Voice a bit delay from TikTok. Yes, I can see that too. I don't know why. Maybe it has something to do with internet connection. Maybe. I'm not that very sure. But now it's going okay, yeah? I hope. Mama เดี๋ยวก่อนอ่านว่าอะไรเนี่ย Mama. Oh my gosh. Mama. I appreciate your advice and nice to meet you. Thank you very much. Nice to meet you too. I just share my real experience and as much as I know from other people as well and as much as I gain my experience, my direct experience from visiting Singapore again and again. I actually like Singapore and also because I graduated I got my master's degree from Malaysia. I was there for about 4 years there. So I know sort of I know quite a lot about education system in Malaysia as well. So when we compare it to Thailand education, yes, we are left behind. Whoo! Singapore, Malaysia, somewhere here, Thailand. That is the truth. เบนบอกว่าเหนือการสอบให้ได้คะแนนดีคือการสอบแพงใช่นั่นแหละคือเหตุผลที่เดี๋ยวก่อนอ่านให้จบก่อนครูชอบตอบแบบอ่านไม่จบแล้วตอบเลยเนาะแพงเลยค่ะหนูครูสำหรับบ้านอะไรนะมากแพงเลยค่ะครูสำหรับบ้านเราไม่รู้เหมือนกันนะว่าต่างประเทศราคามันจะแพงอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าค่าแรงรายได้เราถูกต้องค่าสอบอาจจะมาตรฐานแต่ค่าแรงพื้นฐานค่าแรงพื้นฐานใช่ป่าวะค่าแรงพื้นฐานใช่ไหมอาจจะนั่นแหละเราไม่ได้ไม่สัมพันธ์เหมือนที่อื่นเลยดูแพงใช่จริงๆถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบกับค่าแรงขั้นต่ำกับค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยเราแพงเรื่องภาษีอะไรต่างๆเนี้ยเราแพงนั่นแหละเรื่องซีเรียสเหล่านี้พูดยากมันจุกปากเพราะว่าคนพูดอาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้อะไรอย่างนี้นี่คือความจริงโอเค let me talk about job interview เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต่อของเป็นนิดนึงก็คือว่านั่นคือเหตุผลที่การติวการสอบ TOEIC TOEFL IELTS ต่างๆเหล่านี้มีคนเปิดสอนติวเยอะแยะมากมายเพราะอะไรเพราะว่าเสียตังค์เวลาจะสอบอะไรเหล่านี้ค่าสอบรู้สึก TOEIC อย่างถูกสุดคือ 2,000-3,000 ปกติประมาณ 6,000-7,000 อะไรประมาณนี้แล้วก็ขอแนะนำต่อว่าถ้าเกิดว่ามีโรงเรียนที่แบบเปิดให้สอบวัดระดับ TOEFL IELTS หรือ TOEIC หรือมหาลัยต่างๆแนะนำให้รีบสอบตรงนั้นเพราะถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่โรงเรียนหรือมหาลัยโคกันกับการสอบอะไรเหล่านี้ราคาจะถูกลงกว่าที่เราไปสอบเองข้างนอกคือข้างนอกอาจจะต้องจ่าย 100% แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เขาโคกับมหาลัยหรือโรงเรียนเนี่ยมันจะถูกกว่าเยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นก็จงใช้โอกาสตรงนั้นนะครับค่าสอบมาตรฐานค่ะอ๋อเหรอแต่รายได้เพราะฉะนั้นเราโทษค่าสอบไม่ได้เนาะเราต้องโทษทำไมประเทศไทยถึงมีค่าแรงขั้นต่ำนานแล้วไม่ขึ้นสักทีเป็นเพราะอะไรถามเองตอบเองไม่ต้องให้ครูตอบเนาะเพราะครูไม่อยากมีปัญหาเนาะแต่เรารู้เนาะว่ามันคืออะไรเนาะเย่
Alright, let's talk about job interview. เมื่อไหร่ก็ตามพูดถึงเรื่อง interview about a job interview or maybe if you want to go for an interview for entrance exam or when you want to apply to a university or whatsoever, the main concept is that why do we have interview session? And usually before you can go for an interview some of the institution you will need to pass the written exam first written exam yeah right อาจจะต้องผ่านข้อเขียนสอบข้อเขียนก่อน why written exam and oral exam as an interview they have different purposes มันจะมีวัตถุประสงค์ไม่เหมือนกัน written examสมองดีเลยแล้วตอนนี้ written exam ข้อสอบข้อเขียนมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อการวัดระดับความรู้เรื่องของทฤษฎีส่วน interview but interview or oral exam some places use the term oral exam some places use interview job interview or whatever but they are the same thing oral exam or interview the main purpose is to check whether you are a normal human being or not, to check whether you are crazy or not, to check whether you are a good person based on เสียงอะไรอะว่าเสียงอะไรได้เสียงตืดหรือว่าเสียงอันนั้นมันใช้บลูทูธหรือฐานจะหมด based on interview will check whether you are a good person based on the norm of the society คือจะเช็ค interview จะเช็คว่าเราอะบ้าเปล่าเป็นคนบ้าเปล่าเราเป็นมนุษย์ปกติธรรมดาหรือเปล่าจะเช็คว่าเราเป็นคนดีตามมาตรฐานของสังคมทั่วไปหรือเปล่าคนดีไม่ใช่คนดีของศาสนาจริงๆด้วยรู้แล้วอ๋อทันหมดโอเคมันดับไปแล้วโอเค fine นั่นแหละเพราะฉะนั้นเราเนี่ย so when we know what is the main purpose of doing that so we know what should we be like in the oral exam or in the interview so you will know that automatically I can be rich with no money. Please can you speak by using Malay dialogue? Huh? What do you mean? Malay dialogue? Dialect? What do you mean? Malay dialect? สำเนียง Malay เหรอ No, this is my own accent. When I speak English, this is my accent when I speak English. When I speak Thai นั่นคือภาษาไทยนั่นคือสำเนียงที่ตัวเองพูดอะไรอย่างนี้ Kalau cakap Melayu boleh juga tapi ni lah dialect or accent bila cakap Melayu. And tapi bahasa Melayu saya ni they are mixed with Melayu in Thailand and Melayu there because I don't usually speak Malay that much ตอนนี้งงแล้วพูดภาษาอะไรวะเนี่ย Okay please please tell me again what do you mean Malay dialogue Malay dialect because there was a typo there Okay fine before we go on ก่อนที่ไปต่อเรื่อง interview what is it Hey if you think this content is good please do share the video whatever video that I made my video on all social media โฆษณาไม่ใช่โฆษณาเราแน่นอนต้องการความ support แต่ support ไม่ต้อง support ด้วยเงินแต่ว่าแค่ support ด้วยการแชร์วิดีโอต่างๆจากช่องทางเหล่านี้จะเป็นวิดีโอไลฟ์หรืออะไรก็แล้วแต่ yeah okay thank you alright then job interview ก็คือเราก็ต้องรู้ก่อนว่าวัตถุประสงค์ที่จะ interview มันคือวัตถุประสงค์อะไรเมื่อเรารู้ปั๊บรู้แล้วนี่เขาต้องการอะไรเราก็แค่ทำให้เป็นแบบนั้น well when you go for an interview it's just your time it's just the time that you will have to be able to sell yourself very well you will have to be able to sell yourself very well I repeat sell yourself very well มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องขายตัวเองให้ได้ในช่วงของ interview that means you should not say anything bad about yourself เราไม่ควรจะพูดอะไรที่มันไม่ดีเกี่ยวกับตัวเอง why
Why do you want to tell people that you're a bad person? Why you're gonna tell people that you are not smart enough on certain thing? Why? It's like you are gonna kill yourself on the air. No, you're not gonna do that. But what should you do is that, of course, we are all normal human being. So, of course, we're not perfect, and of course, we cannot do everything on earth. But if you really do need to tell them something bad about yourself, you will have to provide them with solution as well. ถ้าเกิดว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องสมมุติว่ามีคำถามเลยอะไรเงี้ยที่ถามเราเรื่องที่เราจะต้องบอกว่าเอ้ยเราไม่เก่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ว่ะซึ่งมันจะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องลบของตัวเราเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำเพิ่มเติมคือนอกจากเราทำอันนั้นไม่ค่อยได้และเราก็จะต้องบอกเขาด้วยว่าแล้วเราจะพัฒนามันได้อย่างไรคือหมายความว่าเราเป็นมนุษย์ปกติธรรมดาเราจะต้องมีข้อเสียข้อที่ไม่ดีอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราพูดถึงสิ่งที่ไม่ดีของตัวเองเราก็ต้องเขาเรียกอะไรอ่ะคือเราต้องบอกเขาด้วยว่าเราจะแก้ไขปัญหามันยังไงหรือว่าเรากำลังแก้ไขปัญหานั้นอยู่หรือเราจะทำให้มันดีขึ้นหรือมันกำลังดีขึ้นเรื่อยๆเหตุผลที่ต้องทำแบบนั้นก็เพราะว่าทุกคนจะต้องมีพัฒนาการไปเรื่อยๆอยู่แล้วตลอดเวลาถ้าเกิดว่าเราบอกว่าสมมุติอะไรดีนึกไม่ออกตอนนี้นึกไม่ออกอาจจะเป็นสมมุติมันจะมีคำถามหนึ่งอยู่แล้วที่เราจะต้องเตรียมตัวล่วงหน้าอยู่แล้ว there is one kind of question that you will have to prepare in advance because you will have to think about the answer how you are going to respond to that kind of question that is what is your bad quality what you can't do or do you have anything which people around don't like about you stuff like that you should have that kind of answer you will have to be able to answer that question well because if not or if you say that no I don't think so I don't have anything bad everyone around me loves me very much that is not a good idea to say that because well it's impossible that all people in the world will love you oh my gosh will love you มองกล้องผิดso that if you are a normal human being you will have to be able to provide that answer well that means you will have to think about what you are not good at for example maybe you okay this is my I don't know I just can think this out of a sudden for example I'm going to answer that question by well I usually get up very late very late for me is like midday or maybe in the afternoon yeah it is very late I know but okay of course this is a bad thing yeah I mean to most of the people is a bad thing การตื่นสายแบบตื่นเที่ยงตื่นบ่ายเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบฟังดูไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอนอยู่แล้ว but and then I will have to add something on to make it not that bad but if I have an appointment in the morning if I have a very morning class for example I usually have class very early in the morning on Saturday every Saturday I have to get up early I have no problem with that and in my life I have never been late for class my students will never wait for me never no schools has never wait for me to be at school never not even once that means I am responsible yeah แต่ว่าเวลาพูดก็พูดมันซอฟต์ลงหน่อยเนาะเบนบอกว่าค่าสอบมาตรฐานค่ะแต่พูดแล้วเนี่ยแล้วอ่านซ้ำทำไมเหมือนมันเด้งมาอีกทีถูกแล้วโอเคเอ้ยโอเคถูกแล้วโอเคนั่นแหละ yeah so that's the thing for example ก็คือการตื่นสายก็ดูไม่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องบอกว่าแต่ว่าถ้าเกิดวันไหนที่ฉันต้องตื่นเช้านะเช้าตรู่อย่างเช่นณวันนี้เนี่ยตัวครูเองเนาะณวันนี้เนี่ยทุกวันเสาร์จะมีคลาสเช้าตรู่ที่โรงเรียน 8 โมงเช้าเนี่ยก็ไม่เคยไปสายเลยแม้แต่ครั้งเดียวก็ไม่เคยไปสายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพูดความจริงคนก็จะสัมผัสได้ว่าเราพูดจริงหรือเราพูดเวอร์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละอะไรประมาณนี้ยกตัวอย่าง
แต่ว่าเราต้องมีข้อเสียเพราะมนุษย์ทุกคนไม่มีใครสมบูรณ์แบบเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวเพราะว่า by nature, by default of normal human beings, we never think about bad thing about yourself. So sometimes you have to think that's normal. But if you are going to go for an interview, you will have to think about that in advance in order to present yourself as a normal human being. Yeah, okay. I hope I answer your question, but this is just one of the things. Actually, there are a lot of more things about this. So please keep asking if you still want to know more. But I have done something, a video. I have made one video, one or two maybe, I'm not sure. You can check that out in my YouTube channel. I have talked about how to do an interview, and that interview you can adapt the way of how you should present yourself during the interview session, even for your job interview or the interview that you are going to go during your university entrance oral exam stuff like that yeah ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียคือ KruPeeBangL หมดเลยนะครับใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยง่ายๆเนาะโชคดีด้วยไม่มีซ้ำจะได้ไม่ต้องคิดอย่างอื่นอะไรเงี้ยโอเคตอนนี้ตอบคำถามหมดแล้วนะงั้นก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะงั้นตอนนี้มาคุยถึงเรื่องนี้ night shift because คนเดียวกันที่ถามเมื่อกี้นั้นjob interview อันนี้ไม่ได้ถามอันนี้ครูอยากจะโฆษณาเฉย night shift because I was wondering that by 8:30 something almost 9 o'clock in the evening you are still at work. What? Are you still you are working from in Thailand or maybe you are watching this live streaming from somewhere else and you said yeah you are still working but you are working in a night shift you are working in a night shift night shift ก็คือเหมือนเป็นกะตอนกลางคืน I am working in shift ถ้าเกิดบางคนบอกว่าฉันทำงานเป็นกะอะไรเงี้ยไม่ใช่กะจะทำก็ทำกะไม่ทำก็ไม่ทำไม่ใช่อย่างนั้นนะ คือหมายความว่าเป็นกะเขาเรียกว่ากะเช้ากะบ่ายอะไรเงี้ย you are working for a night shift ใช้ for in I'm working in shift ใช่ฉันทำงานเป็นกะแต่ถ้าเกิดtoday I am on a night shift ฉันอะไรนะถ้าใช้ผิดนิดหน่อยขออภัยด้วยนะไม่ได้พูดนี้นานจำไม่ได้เดี๋ยวจะไปเช็คอีกทีนึง night shift หรือว่า morning shift afternoon shift whatever but ลืมไปแล้วชื่อเรายังไม่คุ้นเลยชื่ออะไรนะคนถามคือใครนะเมื่อกี้ Are you still there ไปไหนแล้วหาไม่เจอ wait no Adam yeah who's there oh my gosh sorry วันนี้ครูไลฟ์2ที่นะ TikTok แล้วก็เพจนะครับ oh my gosh หาไม่เจอใครถามเราเมื่อกี้ลืมเม้นใหม่อีกทีสิ you yeah yes I am โอ้อดัมใช่ไหมอดัมใช่ไหมเป็นคนถามใช่ไหมโอเค I got confused a bit ทำงานเป็นกะว่าจะเลิกทำแล้วจะไปนอนเงี้ยอันนั้นไม่ใช่อันนั้นเป็นคนละประเภทคนละอย่างกัน Alright it's now I've been going live for 58 minutes so far so I have about 1 or 2 minutes left yeah เราจะจบไลฟ์หรือจะไปต่อดีงั้นตอนนี้ถ้าเกิดใครอยากให้ไปต่อก็ถามคำถามมาชวนคุยมาแต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวครูอาจจะจบไลฟ์ภายในอีกไม่กี่นาทีนะครับเพราะว่าตอนนี้อ่านหน้าจอไว้อยู่อ่านหน้าจอได้ครั้งละ1ชั่วโมงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าอยากจะไปต่อเดี๋ยวจะอัดเพิ่ม อยากให้ครูตัดผม why you have problem with my hair this is not long this is short still short no I'm gonna cut my hair again if I need it I think it's still okay ยังโอเคอยู่นะไม่ได้ยุ่งก็แค่ไม่ได้เซ็ตผมแค่นั้นเองWhy do you have a problem with my hair tell me why if you've got one good reason okay ทรงเปิดข้าง this is like I should just shave my head on the side why ทำไม
ครูเป็นคนหน้าใหญ่ไม่ใช่หน้าใหญ่ใจโตแต่ว่าหน้าใหญ่ถ้าเกิดยิ่งถ้าตรงเอาตรงนี้เกรียนไม่เป็นไรแต่ถ้าตรงนี้ไม่ค่อยมีมันจะแบบดูหน้ากลมไปหมดเลย I've got a round face เวลาพูดเร็วจะชอบกัดลิ้นตัวเองเป็นไรไม่รู้ I don't like that Okay just 20 more seconds Alright Okay so I guess I am maybe we'll go only 1 hour live right now what's your name นายันเหรอนายัน